Good morning guys welcome to my channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดลูกชิ้นซึ่งมีเพื่อนเป็นคนเกาหลีเขาอยากทานมากแล้วเขาชอบสไตล์เราทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาชอบมากเขาว่าเมื่อไหร่จะโชว์ให้เขาดูที่จริงเราว่าจะลองทำตอนที่เราย้ายเข้าบ้านใหม่เพราะว่าเตาเป็นเตาแก๊สและถึงทุกอย่างมันจะใหญ่กว่านี้อันนี้เราอยู่ที่อพาร์ตเมนต์มันไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่แต่ก็ทำให้เขาดูก่อนซึ่งเครื่องเราก็มีแครอทแล้วก็ใส่หัวหอมนะคะแล้วเราก็ใส่เซเลอรี่เข้าไปค่ะแล้วเราก็ใส่กระเทียมวันนี้ขอใส่พริกนะคะน้ำจะได้เผ็ดๆจะทำให้เพื่อนโคเรียทานด้วยวันนี้นี่เราก็จะได้เผ็ดๆใส่เกลือนิดหน่อยน้ำซุปจะได้เข้มข้นไว้ซอยโซ่ซอยซอสซึ่งวันนี้จะขอใช้ instant noodles เพราะว่าวันนี้เครื่องไม่ค่อยครบเราไม่มีซีอิ๊วดำเลยขอใช้อันนี้แทนนะคะเพื่อนๆต้มน้ำให้เดือดชิมดูนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีเนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อวัวแล้วก็เราก็มีลูกชิ้นเอ็นซึ่งทั้งหมดนี้เราซื้อไปจากไทยมาร์เก็ตนะคะใส่ลูกชิ้นละใกล้เสร็จแล้วเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เนื้อสดลงไปอร่อยมากเพื่อนแม้กระทั่งเครื่องไม่ครบแต่อร่อยมากค่ะเส้นก็นุ่มด้วยใส่หัวหอม
ร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดลูกชิ้น